สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้พบกับช่องใจสังชาแนลอีกแล้วเด้อค่ะมื้อนี้สิพามาหาหอยเป้าฮื้อแล้วกลับมาเดินชมทะเลแล้วจ้าพี่น้องไปกันเลยจ้านี่เด้อจ้าพี่น้องที่สิอยู่แบบนี้เป้าฮื้อตัวไม่ต้องยังไงหรอกจ้ะตัวน้อยๆนึงแต่ว่าเขาไปลาบจ้ะบรรยากาศริมทะเลแล้วจ้าพี่น้องน้ำประมาณนี้จ้าสวยดีเป็นธรรมชาติจ้าวันหยุดเราออกมาหาเล่นทั้งที่หรอพี่น้องอยู่ในห้องมันกระสิงเลยจ้าทั้งที่เฮ็ดอีหยังวันหยุดก็มีถนนออกมาฟังเสียงคลื่นทะเลกะเศร้าคิดหอดบ้านพี่น้องคนญี่ปุ่นก็มาหาหอยกันแล้วจ้าอยู่ก่อนเดี๋ยวสิพายางไปหาเพิ่นจ้ะน้ำทะเลเย็นดีเลยจ้ะพี่น้องโอ้ยเย็นจ้อยแล้วเข้าไปคนญี่ปุ่นหาหอยพี่น้องนี่คือเราขอบคุณพี่น้องหลายๆด้วยจ้าที่เข้ามารับชมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องใจสังชาแนลเด้อค่ะขอบคุณค่ะ